ปนี้จะมาชวนทำบราวนี่ชีสเค้กค่ะบราวนี่ชีสเค้กสูตรนี้เข้มข้นอร่อยลงตัวมากๆทำไม่ยากด้วยค่ะเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะสำหรับส่วนผสมและปริมาณมีดังนี้ค่ะและได้พิมพ์ไว้ในคำอธิบายและรายละเอียดใต้คลิปไว้ด้วยนะคะขั้นตอนแรกค่ะเราจะมาทำตัวบราวนี่กันก่อนนะคะเริ่มจากนำเนยสดค่ะดาร์กช็อกโกแลตแล้วก็ผงโกโก้ค่ะมาใส่รวมกันนะคะเราก็นำไปละลายค่ะโดยจะนำไปใส่ไมโครเวฟนะคะจากนั้นค่ะก็นำออกมาคนให้เข้ากันค่ะคนให้ส่วนผสมเข้ากันดีนะคะเราก็พักไว้ให้เย็นค่ะพอส่วนผสมเย็นแล้วนะคะเราก็จะมาเริ่มตีไข่กับน้ำตาลค่ะใส่น้ำตาลทรายน้ำตาลทรายแดงเกลือไข่ไก่แล้วก็กลิ่นวานิลลาค่ะใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไปนะคะเราก็ใช้ตะกร้อมือค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะใช้แค่ตะกร้อมือนะคะไม่ต้องใช้เครื่องผสมอาหารก็ได้ค่ะพอตีส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะเราก็จะใส่ช็อกโกแลตที่เราละลายไว้จนเย็นนะคะใส่ช็อกโกแลตที่เราละลายไว้จนหมดนะคะแล้วก็ใช้ตะกร้อมือค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งพอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะเราก็จะใส่แป้งอเนกประสงค์ลงไปค่ะร่อนแป้งอเนกประสงค์ลงไปในส่วนผสมนะคะแล้วก็คนด้วยตะกร้อมืออีกเช่นเคยค่ะคนให้เข้ากันจนไม่เหลือเม็ดแป้งนะคะเราก็จะได้เป็นส่วนผสมที่ข้นขึ้นแบบนี้ค่ะจากนั้นค่ะตักแบ่งส่วนผสมนี้ไว้ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะจากนั้นค่ะนำส่วนผสมที่เราแยกไว้นะคะไปผสมกับน้ำร้อนประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันจากนั้นก็นำไปใส่ถุงบีบค่ะต่อไปค่ะเรามาทำส่วนของครีมชีสนะคะใส่ครีมชีสลงไป170 กรัมค่ะแล้วก็ตีด้วยความเร็วปานกลางนะคะตีให้ครีมชีสอ่อนตัวค่ะพอครีมชีสอ่อนตัวแล้วนะคะก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะจากนั้นก็ตีต่อด้วยความเร็วปานกลางค่ะตีให้ครีมชีสและน้ำตาลเข้ากันดีนะคะครีมชีส170 กรัมนะคะต่อน้ำตาลทราย50 กรัมถ้าเพื่อนๆชอบหวานมากหวานน้อยก็ลองไปปรับสูตรเอาดูนะคะจากนั้นค่ะพอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็ให้เราปาดโถนะคะแล้วก็ใส่ไข่ไก่จำนวน1ฟองตามด้วยกลิ่นวานิลลา1/2 ช้อนชาค่ะเปิดสปีดปานกลางนะคะตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะต่อไปค่ะเราจะไปเตรียมพิมพ์นะคะวันนี้ใช้เป็นพิมพ์ขนาด15 เซนนะคะทาเนยด้านล่างแล้วก็ด้านข้างค่ะแล้วก็ปูกระดาษที่ด้านล่างค่ะชั้นล่างเราจะใส่เป็นบราวนี่นะคะใส่ส่วนผสมของบราวนี่ที่ทำไว้ค่ะเทลงไปในพิมพ์ได้เลยค่ะเทใส่ลงไปทั้งหมดเลยนะคะจากนั้นก็ใส่ครีมชีสลงไปค่ะใส่ครีมชีสลงไปทั้งหมดนะคะแล้วก็นำส่วนผสมของบราวนี่ที่เราใส่ถุงบีบไว้มาบีบเป็นลายวงกลมแบบนี้ค่ะเราก็นำไม้สะอาดๆนะคะมาทำลายแบบนี้ค่ะแต่ถ้าเพื่อนๆจะชอบทำลายแบบไหนก็ตามสะดวกเลยนะคะพอเสร็จแล้วก็นำเข้าอบค่ะอบด้วยอุณหภูมิ160 องศานะคะใช้เวลา 35-40 นาทีค่ะพอเค้กสุกออกมาแล้วนะคะเราก็จะพักไว้ให้เย็นค่ะจากพักไว้จนเย็นแล้วเพื่อนๆอาจจะนำไปแช่ตู้เย็นก่อนแล้วนำมาตัดก็ได้นะคะสำหรับวันนี้จะนำมาตัดหลังจากที่พักไว้ให้เย็นแล้วนะคะไม่ได้แช่ตู้เย็นก่อนค่ะบราวนี่ชีสเค้กสูตรนี้นะคะมีความเข้มข้นมากค่ะด้านล่างจะเป็นบราวนี่หนึบที่เข้มข้นอร่อยลงตัวกับครีมชีสด้านบนมากๆค่ะบราวนี่ชีสเค้กสูตรนี้ทำง่ายนะคะถ้าเพื่อนๆกำลังหาสูตรบราวนี่ชีสเค้กอยู่ก็ลองทำสูตรนี้ดูนะคะได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ